ดีครับเป็นเกินวันนี้เราก็มาอยู่ช่องซูเปอร์สมายบาร์ซูเปอร์ฮาวจิ้วเชอร์แนลเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราจะมาทำคลิปวิ่งแล้วก็กระโดดน้ำนะครับผมแล้วก็นั่งบนห่วงยางแล้วก็เอามือดันแบบไปแบบนี้นะครับผมยังไงดีเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็อย่าลืมก็กระดิ่งให้ด้วยนะครับผมไม่เป็นไรคลิปไหนกันด้วยนะครับดูกันเลยก็กระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเราวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย